บุญเรือนเกิดสุขเกษตรกรด้านเกษตรผสมผสานเดิมมีอาชีพทำชาเมี่ยงและสวนกาแฟต่อจากบรรพบุรุษมีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายจึงหันมาอบรมและศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริและเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับพื้นที่พัฒนาสู่การทำเกษตรแบบผสมผสานจนประสบความสำเร็จตอนนี้ก็มันก็ว่าหลังจากที่เขาเข้าไปศึกษาจากศูนย์การศึกษาพัฒนาห้องไคร้เขาไปพบปะในแนวทางของพระองค์ท่านที่ได้ประทานไว้ให้กับปวงชนชาวไทยเขาว่า3ห่วง2เงื่อนไขก็มีพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันเขาก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่ามันเข้ากับของเขาได้ดีเพราะ1คือพอประมาณเขาก็เลยมีสโลแกนของเขาว่า4 มือ 2 แรงเปลี่ยนแปลงไร่เมี่ยงมาเป็นเกษตรพอเพียงตามปรัชญาของพ่อมาแป๊บก็ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเขามาทำกิจกรรมผสมผสานตามแนวทางของพระองค์ท่านในปีหนึ่งเขาได้เกือบ400,000-500,000มันเหมือนกับว่าตัวนี้เป็นผลที่ว่าเขาประเมินผลออกแล้วก็สามารถจับต้องได้เขาประเมินผลหรือว่าเขาสรุปกิจกรรมของพระองค์ท่านนะครับอย่างถึงวันนี้ที่ผมทำนี่ผมก็สามารถที่ว่ามีเงินเหลือเก็บจากการที่ว่าเขาประกอบอาชีพของเขาแล้วก็สามารถส่งลูกเรียนในระดับมหาลัยได้นะครับ